สวัสดีครับกลับมาพบกันในเกษตรงอกงามนะครับหน้าร้อนมาถึงแล้วสังเกตกันไหมครับว่าทำไมอยู่ดีๆสวนบลูเบอร์รี่ที่เคยดูแลมาอย่างดีกลับมีอาการแปลกๆใบเหลืองต้นส้มทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันคือสัญญาณเตือนว่าศัตรูเงียบกำลังมาเยือนสวนของเราแล้วในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าศัตรูที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ต้องบอกว่าอากาศร้อนเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับแต่จูงมือเพื่อนซีอย่างความชื้นหรือที่เรียกว่า humidity มาด้วยซึ่งไอ้เจ้าคู่หูดูโอนี่แหละครับคือสวรรค์ของเชื้อราและแมลงศัตรูพืชเลยมันเหมือนการเปิดประตูต้อนรับให้พวกมันเข้ามาจัดปาร์ตี้ในสวนของเราได้แบบสบายๆเลยครับและจุดที่เปราะบางที่สุดเลยแหละครับก็คือช่วงที่ต้นไม้กำลังฟื้นตัวหลังตัดแต่งตอนที่เขากำลังแตกยอดอ่อนๆออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับมันเหมือนกับคนที่เพิ่งฟื้นไข้เลยพลังงานทั้งหมดจะถูกทุ่มไปกับการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของต้นไม้มันดรอปลงชั่วคราวและนี่ก็คือนาทีทองที่เชื้อโรคกับแมลงรอคอยที่จะเข้าจู่โจมเลยครับ เอาละครับเพื่อที่จะรับมือกับปัญหานี้อย่างเป็นระบบนะฮะเราจะมาไล่ดูกันทีละประเด็นเลยเริ่มจากทำไมอากาศร้อนถึงเป็นตัวการสำคัญแล้วเราจะไปดูโรคหลักๆที่ต้องรู้จักแมลงที่ต้องระวังแล้วก็จะไปถึงหัวใจสำคัญเลยคือการป้องกันเชิงระบบด้วย IPM และสุดท้ายคือข้อผิดพลาดที่หลายคนมักจะเผลอทำกันครับมาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยศัตรูเงียบในส่วนของเราที่มากับอากาศร้อนคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอากาศร้อนชื้นเนี่ยมันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จที่เชื้อราและแมลงชอบมากๆเลยมันทำให้พวกมันโตเร็วขยายพันธุ์เร็วส่วนของเราเลยเหมือนตกอยู่ในภาวะกดดันโดนโจมตีอยู่ตลอดเวลาในช่วงหน้าร้อนครับแล้วทำไมความร้อนถึงทำให้เกิดการระบาดได้จริงๆแล้วมันมีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังครับมันไม่ใช่เรื่องของโชคหรือดวงเลยนะฮะแต่มันเป็นเรื่องของสมการที่ลงตัวซึ่งถ้าเราเข้าใจสมการนี้เราจะพลิกเกมจากการเป็นฝ่ายตั้งรับมาเป็นฝ่ายคุมเกมได้เลยนี่แหละครับคือแนวคิดที่เรียกว่าสามเหลี่ยมโรคหรือ disease triangle ลองนึกภาพตามนะครับการที่โรคจะระบาดได้เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบ3อย่างมาเจอกันพอดีเป๊ะๆเลย1คือพืชอาศัยที่อ่อนแอในที่นี้ก็คือบลูเบอรี่ของเรา2คือเชื้อก่อโรคหรือตัวแพโทเจนที่แข็งแรงพร้อมโจมตีและ3ซึ่งมันตัวจุดชนวนเลยก็คือสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยซึ่งก็คืออากาศร้อนชื้นนั่นเองเมื่อ3อย่างนี้มาเจอกันปุ๊บก็บูมเกิดการระบาดทันทีหัวใจสำคัญคือถ้าเราหักมุมใดมุมหนึ่งของสามเหลี่ยมนี้ออกไปได้วงจรการระบาดก็จะถูกทำลายลงครับโอเคพอเราเข้าใจภาพใหญ่ของสามเหลี่ยมโรคแล้วทีนี้เรามาซูมเข้าไปดูผู้ร้ายตัวจริงกันบ้างดีกว่ามาทำความรู้จักกับโรคสำคัญที่เป็นเหมือนขาประจำในสวนบลูเบอรี่ของไทยกันเลยครับตัวแรกที่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนฆาตกรเงียบเลยก็คือโรครากเน่าหรือ root rot ครับปัญหานี้มันเกิดจากการทำงานร่วมกันของดินที่แฉะเกินไปกับอุณหภูมิที่สูงซึ่งมันทำให้รากพืชเหมือนกำลังจมน้ำอยู่ตลอดเวลาหายใจไม่ออกแล้วก็อ่อนแอลงจนเชื้อราเข้าทำลายได้ง่ายๆเลยครับสัญญาณที่เราจะเห็นบนดินก็คือใบจะเริ่มเขียวๆเหลืองๆต้นแคระแกรนแต่รู้ไหมครับว่านั่นคืออาการระยะท้ายๆแล้วเพราะว่าสงครามที่แท้จริงมันเกิดขึ้นอยู่ใต้ดินครับกว่าเราจะเห็นอาการบนใบเนี่ยรากข้างล่างอาจจะเสียหายไปเยอะแล้วที่น่ากลัวคือมันพร้อมจะลามไปหาต้นข้างๆผ่านทางน้ำใต้ดินได้ด้วยครับโรคที่2ที่โจมตีได้ตรงจุดเจ็บปวดของเราเลยก็คือ Anthracnose ครับตัวนี้เป็นเชื้อราที่เล่นงานทั้งใบทั้งกิ่งและที่สำคัญที่สุดคือมันเล่นงานที่ผลผลิตของเราเลยตรงเลยครับให้สังเกตที่ผลเลยครับถ้าเห็นเป็นจุดสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็บุ่มลึกลงไปเหมือนรอยช้ำนั่นแหละครับใช่เลยเชื้อรามันกำลังย่อยสลายเนื้อผลไม้อยู่แล้วมันแพร่กระจายเร็วมากโดยเฉพาะเวลาฝนตกหรือรดน้ำแล้วน้ำกระเซ็นผลที่ใกล้จะเก็บอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเน่าเสียหายยกช่อได้ในเวลาไม่กี่วันเลยครับต่อมาคือโรคยอดฮิตอีกตัวหนึ่งครับคือกลุ่มโรคใบจุดหรือ leaf spot ตัวนี้อาจจะดูไม่น่ากลัวเท่า2โรคแรกแต่ถ้าปล่อยไว้มันจะแบ่นทอนสุขภาพของต้นไม้เราไปเรื่อยๆครับอาการก็ตามชื่อเลยครับจะเป็นจุดๆบนใบตอนแรกอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ลองนึกภาพว่าใบไม้คือโรงครัวที่ทำหน้าที่สร้างอาหารเลี้ยงทั้งต้นนะครับพอมีจุดเต็มไปหมดโรงครัวก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ต้นก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆถ้าเป็นหนักเข้าใบร่วงก่อนกำหนดก็จะกระทบกับผลผลิตในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับโรคสุดท้ายในกลุ่มเชื้อราที่เราจะคุยกันก็คือ Botrytis หรือ Brithitis ครับหรือที่เรียกกันติดปากว่าราสีเทาตัวนี้เป็นจอมฉวยโอกาสที่ชอบเข้าทำลายส่วนที่บอบบางอย่างดอกและผลโดยเฉพาะในสภาพที่อากาศไม่ถ่ายเทครับ
ถ้าเห็นจุดช้ำๆบนดอกหรือผล แล้ววันต่อมามีใยราสีเทาฟูๆขึ้นมา นั่นแหละครับ ใช่เลย ต้องรีบจัดการทันที พอสปอร์ของมันปลิวไปกับลมได้ง่ายมาก โดยเฉพาะในทรงพุ่งที่ทึบๆ อับชื้นเนี่ย มันคือห้องเพาะเชื้อชั้นดีของราสีเทาเลย วันนี้เห็นผลเดียว พรุ่งนี้อาจจะลามไปทั้งพวงได้เลยครับ นอกเหนือจากแก๊งเชื้อราแล้วเนี่ยอากาศร้อนยังเป็นเหมือนสัญญาณเรียกพลให้กองทัพแมลงบุกมาที่สวนของเราอีกด้วยครับพวกนี้พอเจออากาศอุ่นๆเข้าใจเนี่ยขยายพันธุ์กันเก่งมากครับกลุ่มแมลงที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลยนะครับก็จะมีเพลี้ยไฟที่ทำให้ใบหงิกผลลายเพลี้ยอ่อนตัวนี้ร้ายกาจมากครับเพราะนอกจากจะดูดน้ำเลี้ยงแล้วยังเป็นตัวแพร่เชื้อไวรัสอีกไรแดงที่ชอบอากาศร้อนแห้งๆนะครับสังเกตง่ายๆใบจะซีดเป็นจุดๆแล้วก็หนอนเจาะยอดที่คอยทำลายยอดใหม่อยู่เรื่อยๆเรียกว่ามากันครบทีมเลยครับพอเห็นลิสต์ศัตรูพืชยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้หลายคนอาจจะคิดถึงยาฆ่าแมลงเป็นอย่างแรกเลยใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนการแก้ปัญหาแบบนั้นมันเหมือนการวิ่งไล่ดับไฟไปเรื่อยๆครับทางออกที่ยั่งยืนกว่าคือการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า IPM หรือ Integrated Pest Management มันคือการมองภาพรวมทั้งหมดแล้วจัดการสวนของเราแบบองค์รวมเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ใช่รอให้ไฟไหม้แล้วค่อยหาทางดับครับหัวใจหลักของการทำ IPM เนี่ยนะครับมันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราเลยเป้าหมายไม่ใช่การทำสวนให้เป็นห้องปลอดเชื้อที่ไม่มีโรคไม่มีแมลงเลยสักตัวซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในโลกความจริงฮะแต่เป้าหมายของเราคือการสร้างสวนที่สมดุลและแข็งแรงที่สามารถรับมือกับปัญหาได้ด้วยตัวเองเหมือนกับการดูแลสุขภาพเรานั่นแหละครับเราเน้นสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงไม่ใช่รอป่วยแล้วค่อยไปหาหมอแล้วการป้องกันเชิงระบบที่ว่าเนี่ยมันมีเสาหลักอยู่ 4 ต้นที่ต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับ 1 คือการจัดการทรงพุ่มตัดแต่งให้โปร่งโล่งให้อากาศถ่ายเทสะดวกลดความชื้นสะสม 2. การควบคุมความชื้นเน้นการให้น้ำที่โคนต้นไม่ใช่ฉีดสาดไปทั่วทั้งใบ 3. สุขอนามัยในสวนอันนี้สำคัญมากครับใบกิ่งหรือผลที่เป็นโรคต้องรีบเก็บไปทิ้งให้ไกลๆอย่าให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อและ 4. คือการทำให้ต้นไม้แข็งแรงจากภายในด้วยการบำรุงดินให้ธาตุอาหารที่ครบถ้วนเห็นไหมครับว่าทั้ง 4 ข้อนี้มันคือการเข้าไปจัดการกับสามเหลี่ยมโรคที่เราคุยกันไปตอนแรกโดยตรงเลยคือเราไปทำลายสภาพแวดล้อมที่เชื้อโรคชอบและทำให้พืชแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับแต่ถึงแม้เราจะรู้วิธีป้องกันแล้วมันก็ยังมีกับดักหรือข้อผิดพลาดที่หลายๆสวนมักจะเผลอเดินไปตกอยู่บ่อยๆซึ่งบางครั้งความล้มเหลวในการป้องกันก็มาจากเรื่องง่ายๆเหล่านี้นี่แหละครับความผิดพลาดสุดคลาสสิกนะครับคือการฉีดพ่นสารเคมีตัวเดิมซ้ำไปซ้ำมาการที่ไม่ยอมสลับกลุ่มยาเลยมันเป็นการเร่งให้โรคและแมลงดื้อยาเร็วขึ้นครับอีกอย่างคือการมองข้ามอาการเล็กๆน้อยๆในช่วงเริ่มต้นคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายและที่สำคัญที่สุดคือการโฟกัสแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแทนที่จะมองไปที่การป้องกันในระยะยาวสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่ปัญหาเดิมๆไม่จบไม่สิ้นครับสุดท้ายนี้อยากให้เราเปลี่ยนมุมมองกันใหม่นะครับว่าส่วนที่ดีไม่ใช่ส่วนที่ไม่เคยมีโรคหรือแมลงเลยแต่คือส่วนที่เราเข้าใจและควบคุมมันได้ความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่การกำจัดศัตรูพืชให้หมดไปแต่อยู่ที่การจัดการให้ระบบนิเวศในสวนของเรามันสมดุลและอยู่รอดได้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามเกษตรงอกงามมาจนจบจะเห็นว่าการจัดการโรคและแมลงพวกนี้เนี่ยมันคือต้นทุนแฝงที่สำคัญมากนะครับซึ่งในตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องตัวเลขกันเลยครับว่าต้นทุนจริงๆกับราคาขายจริงๆของบลูเบอรี่ในไทยมันเป็นยังไงกันแน่แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ